มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากขายเครื่องดนตรีนะครับทางร้านของเรารับฝากขายเครื่องดนตรีนะครับปล่อยเร็วได้ราคาสูงได้เงินเร็วนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็นำกีตาร์มาตีราคาได้ที่หน้าสาขาที่ร้านของเราได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ